น้ำตกสำโรงเกียรติครับเข้าไปเลยอย่างที่บอกน้ำตกเมืองอำเภอขุนหารเป็นเมืองน้ำตกมีน้ำตกหลายที่ห้วยจันทร์สำโรงเกียรติซำไซเดี๋ยววันหลังจะไปซำไซหรือจะวันนี้ไปเลยดูที่วันเสาร์จะมีคนเยอะไหมเขาบอกถึงแล้วป้ายบอกถึงแล้วถึงแล้วอะไรทางเข้าไปไหนอ๋อเราไม่ได้ไปวัดเราไปน้ำตกเฮ้ยเสียค่าเข้าเหรอวะไม่เสียเหรอคนเท่าไหร่ไม่เสียเขาแค่จะเช็คเฉยๆที่จอดนี่เหรอครับเข้ามาก็จะเจอป้ายใหญ่แล้วเราก็ไปกันเลยเข้าไปเลยห้ามนำแอลกอฮอล์เข้ามาแต่เอาไอติมมาได้ตรงนี้ก็จะลงไปหน้าผาข้างล่างเนี่ยลงได้ทางลงเขาไม่ได้ห้ามไหนมันจะเป็นหน้าผานี่ครับน้ำตกห้วยจันทร์ไม่ใช่ทำไมมันติดแต่น้ำตกห้วยจันทร์ล่ะน้ำตกสำโรงเกียรติที่นี่จะล่มลื่นครับเขียวชอุ่มดัวครับบรรยากาศดีน้ำไม่เยอะเท่าน้ำตกห้วยจันทร์แต่ก็มีพอให้เล่นคลายร้อนเมื่อกี้เราถ่ายข้างบนแล้วเดี๋ยวนี้จะลงไปข้างล่างไปดูหน้าผาดูทางลงช่วงนี้ก็ระวังหน่อยฝนตกมันลื่นลงมานิดเดียวครับไม่ได้ไกลมาก